วันที่ 26 พฤษภาคมของทุกปี วันเครื่องบินกระดาษ จากเศษกระดาษแผ่นเล็กๆ สู่อิสรภาพบนท้องฟ้า และจินตนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด วันนี้ในสหรัฐอเมริกาคือวันที่เราจะได้ย้อนความทรงจำในวัยเด็กกับเครื่องบินกระดาษ เป็นวันสนุกๆ ที่เราจะได้หยิบกระดาษมาพับ ให้มีรูปทรงโฉบเฉี่ยวก่อนที่จะใช้มือบรรจงร่อนมันไปให้ไกลที่สุด เท่าที่จะไกลได้ ปัจจุบันมีการแข่งขันเครื่องบินกระดาษแบบจริงจังในระดับโลกหลายรายการ เช่นประเภทร่อนไกล ประเภทร่อนนาน